มีวันสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นกับภารกิจครับวันนี้30 ไร่ครับผม30 ไร่ตะเกียบลูกมนน้ำมันเท่าไหร่บางตะปีไงอย่าเตะมัดปีหล่นรวมต้องอย่าเตะปีหล่นก็เปิ้นเจียงเราปีหล่นบึ้มเนอะพี่จะนับอีกลังโอ้กรึงกรังคือเลยตอนนี้ดู32ตัวเล็กไปก่อนครับตอนนี้ถ้าโรตารี่สักเม็ด82 83ก็น่าจะได้ครับใส่เวท50 กิโลซะด้วยครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเวท MU49 ครับไม่ใช่เวท MU57 MU57 นี่จะมีเวทข้างละ2 ก้อนนะครับตัวนี้ให้สิบดเก็บงานไปก่อนตัวนี้ด้วยเนี่ยโรแล้วนะ วิ่ง3 คันก็วิ่งไปวิ่งมาไม่เสร็จสักทีครับมาหลังเพื่อนต้องเก็บงานหลังเพื่อนนี่ โอ้แรงจริงครับนู้เพลกี้นู้เจ็บรันเลยเพลกี้นู้เจ็บรันเลยขนาดเองเราสู้เฉยขนาดหนา7 มิลเหมือนกันนะตราช้างแข็งกว่าตัวนี้จะแข็งกว่าตัวนั้นตัวนะรวยเจียงได้ยังไงฮะน่าจะ100 กว่าบาทขนาดตัวของ50ยัง90 บาทหรือเปล่ายังไงมารวยนั่นยังไงมุยดูครับตัวนี้ยังอยู่เต็มนะครับก็ได้อยู่อีก2 ปีสบายๆผมสึกหมดแล้วครับนี่สดีเกียร์ยูเกียร์ลื่นนี่เกียร์เวโรตรีลื่นกระโดดยูน่าจะอายุเลยต้องไปดูเลยผมมองมันยุ่งเดี๋ยวลงไปปั่นตัวนี้ใหม่ครับฮะเดี๋ยวตัวนี้เต้นมองอ่ะเราตัวนี้ก็หัวทิ่มเลยครับก็ท่าโอ้ยเหม็นฮะ นี่ก็ได้นี่เป็นแบบของฝากอะไรของน้อย
เออ ดีจังเลยการตลาดตามเดี๋ยวเก็บงานตัวนี้นิดหนึ่งครับมันขี้เหร่เหลือเกินครับ3 รอบแล้วนะครับตัวนี้น่าจะเป็นรอบที่4ครับผมใกล้แน่หน่อยเพราะว่าข้าวขี้นกเต็มเลยครับเดี๋ยวให้เสียโบ๊ทเก็บงานก่อนนี่โรตารี่นี่พอดีกับรถเลยล้อหน้ากับล้อหลังนี่ใหญ่กว่า40นะครับล้อหน้าก็เท่า40ครับแต่ล้อหลังก็ใหญ่กว่า40มองข้างหลังเผินๆคิดว่า50ครับผมฮะดำชื่อหน่อยเมื่อแต่ไปบูนเทรหน่อยอันนี้บูนปรำนานนี่อย่างไรโอ้เดี๋ยวดับรถก่อนอ๋อเฉพาะแต่ปีนี้นี่ไปเกิดนี่เลยปรำบีดว่ะบีดปรำนี่เลยทำไปนี่ใบเทรนเด้อันนี้ใบอันนี้ก็ใบอันนี้ก็ใบเด้ปูนอันนี้FC เสียโบ๊ทครับมายืนคุมทั้งวันเลยครับนนครับน้องจอมท่านี้ครับไม่ถอดใบมีดครับผมถ้าถอดใบมีดนี่กระโดดครับผมยกกระโลเฮ้ยแก้วลูกเว้ยแก้วทำงานไว้ฮะไม่ได้เป็นงานนี้ก็ไปใช้ดีไหมหน่อยไปใช้ในเองเลยกันอย่าเพ้นอะไรไปงาน
vừa lứa này Lục. Ô. วันนี้เซโบทยังไม่จมเลยครับ รูยอนซัมซุงเจ๊รูยอนซัมซุงเด็กนี่เริ่มท่านวันในฟลุกโอ้บอลบอลลิงเนาะไอ้มุมดอลนี่ผมไตโซ่ยำเต็งเดี๋ยวบองคุยเธอในเบียร์มันโอ้ยนะส้มก็ไม่ตาลิกองมุกครั้งอันนี้แบบปั้นตะลิจะมาค้างเลยเด็กกี่ตัวมันม่วงเลยเองตัวปั้นคันตะใจ6 โมงทีตัวนะจับโรยประมาณตัวตั้งแต่6 โมงเลย หน่อย มีตัวตริงเจ้า สภาพ ตริง นิ่งพูดออกมา ลูกตัวเป็นตัวเป็ดผมใบโมงเป็ด หนา เดี๋ยวปุ๊บกำนัด8 โมงกัน8 โมงเอละรู้เนี่ยเลยมัดต้องคุยกับพี่พฤกษบาลรู้มันคือเกือบ4 ดาวว้าโอ้แรงจริงครับ32ว้านี่รุ่นนาทีเวททำได้เลยน้องนี่มันเธอเหโอ้กองโรยกี่กลาติ้งดุ๊บเลยผมต้องจะนำเยี่ยมมาแค่รุ่นร้องเวียกแล้วเวียกเอาปุ๊บไข่โต๊ะเวียนี้กินโต๊ะกับไข่ที่จังหวัดกินส่วนหรอนี่บริการจับเลยโอเคครับเรียบร้อยครับผมต่อสุขภาพนี่เนาะเครื่องมีมันกินน้ำอยู่นู่นสิโบทนายกโรตรีนะ
กินโซดดปะเต้ก็กินยำโซดดเอ้ยขโมยอยู่ Thích rồi những cái đó rồi. ลิจิงกี้เลย Chừng gì mà. อ่ะ Chừng gì mà tầm ngọt. โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ